แบบสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในแมป Pilot Training Flight Simulator นะครับทุกคนนี่คือเครื่องบินที่เราเสกนะครับเดี๋ยวเราจะรีบไปขับนะอันนั้นก็เสียโลบัคเหมือนกันนะAirbus A350ที่กำลังไปตรงนู้นก็เสียเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้ใหญ่แล้วสามารถเติมได้เพราะเป็นเงินของตัวเองส่วนสำหรับใครที่เป็นเด็กก็สามารถเติมได้เหมือนกันผมเป็นเด็กนะครับผมเป็นเด็กผมซื้อได้เพราะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะใช้ดูเป็นตัวอย่างนะนี่ตัวเราจะบินไปที่สนามบินใหม่เหมือนเมื่อวานนะครับที่ผมพาไปรีวิวนั่นเองของสายการบิน DHL นั่นเองอันนี้คือสายการบินของที่มันเป็นเครื่องบินเจ็ตนั่นเองนะครับทุกคนมันเป็นแบบนี้มันแปลว่าอะไรหมายความว่ามี11คลาสด้วยใช่ไหมคะว้ายเลยนี่เราอยู่ที่โบอิ้ง787นะครับมีเป้าหมายปลายทางอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะตรงไปแล้วก็เลี้ยวตรงนี้นะนี่ลาฉันจะบินไปยังไปยังที่นู่นที่มันมีภูเขาไฟฟูจิอ่ะไม่ใช่สิภูเขาไฟธรรมดาที่สนามบินอะไรก็ไม่รู้สนามบินเปิดใหม่ครับขึ้นบินแล้วตอนนี้มีอยู่แค่เราคนเดียวที่เงียบเหงานะครับเดี๋ยวเราจะบินไปยังที่นู่นเลยด่วนเลยนะเอียงสามารถขึ้นได้นะถามว่าตีลังกาได้ไหมก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นในชีวิตจริงนี่ตีไม่ได้เลยนะครับทุกคนตีได้เฉพาะขึ้นลบนะงั้นเดี๋ยวเราจะบินตรงๆนะไม่มีใครจับได้หรอกมั้งมันใกล้กันมากเลยนะคะทุกคนแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะเราจะพาเพื่อนๆไปวนดูภูเขาไฟนะครับเนี่ยเห็นไหมตีลังกาได้เชื่อผมคนเชื่อผมใช่ไหมเห็นไหมทุกคนเชื่อผมเดี๋ยวขึ้นเอาหัวขึ้นก่อนอย่าตีหัวลงนะเด้อเราบินแบบนี้จริงๆนะเช่นเนี่ยกับประตูมอยู่ที่ น
ไม่ทำไมมันโอ้โหเกิดเออปกติแล้วนี่ว่าปกตินะคะทุกคนแต่ไปแล้วอย่ามัวแต่เล่นอยู่วนอยู่ตรงนี้งั้นเดี๋ยวเราไปโดยตรงเลยนะผมเห็นเครื่องบินอยู่ตรงข้างหน้าส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นสนามบินหิมะนะเดี๋ยวตีลังกาไม่ได้เดี๋ยวมันตกเราจะไปท่าอากาศยานการเรนดักอะไรนั่นแหละดักคอปอะไรเนี่ยเราก็ไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับคอมเมนต์ก็ได้แต่คลิปผมมีให้คอมเมนต์หรือเปล่าก็ไม่รู้ก็มีให้คอมเมนต์อยู่คลิปนึงนั่นแหละแต่ผมเดาว่าไม่มีแป๊บเดินหัวลงก่อนจนถึงแล้วเดี๋ยวเปิดล้อเลยเปิดล้อมันอยู่หน้าน่ะเดี๋ยวพาไปวนดูภูเขาไฟก่อนแล้วกันนะแล้วก็เตรียมเหินหัวลงยอดเขาอะไรก็ไม่รู้ภูเขาไฟจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราจะตรงไปข้างหน้ายาวเลยตรงข้างหน้าพอถึงสนามบินแล้วก็เรียกดูแล้วก็วนพาดูพอถึงภูเขาไฟแล้วก็พาบนนะมันจะถึงออเรนจีอยู่แล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้เลยว่าออเรนจีอัปเดตหรือไม่นะผมก็ไม่รู้งั้นเดี๋ยวคราวหน้าผมจะพาไปดูออเรนจีนะจะบินจากสนามบินเนี่ยที่ผมจะถึงอยู่เนี่ยไปออเรนจีอยากรู้ว่าเป็นภูเขาไฟหรือไม่ใช่นะเราจะยังไม่เอาหัวลงนะ
ขึ้นแป๊บเดี๋ยวพาไปดูภูเขาไฟก่อนที่ผมเห็นหัวขึ้นอ่ะภูเขาไฟครับที่ภูเขาไฟตรงนี้ก็ลงได้เหมือนกันนะจะลงเปล่าก็ไม่รู้มีรันเวย์ตรงนึงอะที่มันข้ามหัวกันได้อะมีเป็นรันเวย์นั้น ถึงแล้วนะครับแอร์ฟรานซ์ก็อยู่นู่นนะแอร์ฟรานซ์ตรงนั้นคือแอร์ฟรานซ์นะครับแอร์ฟรานซ์ที่บินไปประเทศฝรั่งเศสนะฝรั่งเศสแย่และแอร์ฟรานซ์มาดักรอเราแล้วนะครับทุกคนโอ้แย่แล้วโอ้จอดเบรกถ้าไม่เบรกพยายับฮึบจะจอดแล้วนะครับทุกคนจะจอดแล้วผู้โดยสารทุกท่านเตรียมลงได้เลยครับนะครับแป๊บเลยวะยังจะดีวะทำไมดีโอ้ลุงจอดแบบนิ่มๆไปก่อนแล้วกันนะผู้โดยสารทุกท่านแป๊บจะออกยังไงเล่าโว้ยแม่งเลยโอ้แม่งเลยเดี๋ยวเราจะมาอยู่ใต้ปีกแล้วก็ทำเหมือนเป็นอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ